สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องในโพธิชาแนลในเอฟซีทุกท่านก็เหมือนเดิมนะครับมาทำความสะอาดศาลานะครับหลังจากฝนหยุดตกในเอฟซีทุกท่านเราก็จะมาทำความสะอาดศาลาหลังนี้ในเอฟซีก็มีแต่ห้อยหมาคือเก่าพี่น้องนะยิ่งฝนตกแบบนี้นะโอ้ยรอยหมาจังมาแต่ใสนะครับมาเดี๋ยวเราจะหาขากล้องแถวๆนี้ก่อนในเอฟซีรู้สึกว่าเราจะเจอขากล้องอย่างดีนะฮะท่านผู้ชม นี่คือขากล้องเรานะฮะมาเราเจอขากล้องอย่างดีนี่นี่คือขากล้องใน FC อยู่ตรงนี้นะอย่าไปใส่เด้อพี่น้องดีมากเลยขากล้องนี้ใช้ดีเพิ่มแสงนิดนึงหมาอย่ามาซูนเด้ซูนนี่เนาะเพิ่มแสงนิดนึงเพราะว่าเราตัวดำโอเคอนุญาตทำความสะอาดนิดหน่อยจะห้อยหมาพี่น้องเอ้ยจังหมามันมาแต่ไสนี่แต่รอยหมาห้อยหมาขึ้นลายแถบตัวนี้วันนี้รู้สึกว่ารอยหมามันจะเยอะไปหน่อยในเอฟซี มีแต่ขนน้องหมาได้พี่น้องเลย
วนอันนี้มันชุ่มอยู่ใน FC อันนี้มันโดนฝนมันชุ่มอยู่เพราะเวลาฝนตกมาแล้วหลังคามันย้อยลงไปโดนตรงนั้นพอดีเลยไม่ต้องรดนะโอเคทุกท่านนะก็จบเสร็จสิ้นการทำความสะอาดศาลานะพี่น้องอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีดนตรีนะเพราะว่าคอยฟอร์แมตเครื่องดุหลายพี่น้องมันขี้ข้านโหลดมาแล้วนะดนตรีก็ได้เดี๋ยวอีกมือ2 มือเครื่องมันเต็มกะโหลดต้องฟอร์แมตเครื่องอีกขี้ข้านโหลดมาสดๆนี่แหละนะครับฝากไว้สำนีพี่น้องสวัสดีครับ